สนับสนุนโดยเมื่อซ้อมสอบจับเวลาจริงรู้คะแนนทันทีเตรียมสมองให้คิดเร็วแม่นยำที่ webteamgenius.com Honda City ใหม่ Be Your Bestคุณผู้ชมคะปีนี้แล้วนะคะที่เราจะได้รับชมระบบของทีวีดิจิทัลนะคะหลายคนตื่นเต้นกันมากเลยนะคะแต่ว่าวิธีที่เราจะรับชมเนี่ยเราจะรับชมยังไงนะคะจะต้องทำยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวไปหาคำตอบพร้อมๆกันกับคุณวุฒินันท์ นาหิมนะคะช่วงนี้ธนวัฒน์และทีมงานลากันไปเลยนะคะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมหลายๆท่านนะครับคงเคยเห็นหน้าตาของสายอากาศทีวีดิจิตอลกันบ้างแล้วนะครับอย่างที่คุณผู้ชมทราบคือเสาหนวดกุ้งที่เก็บเอาไว้อยู่ในบ้านของท่านนะครับถ้าเป็นย่าน UHF ท่านไม่ต้องซื้อใหม่นะครับสามารถนำของเก่ามาใช้กับกล่องเซ็ตท็อปบ็อกซ์ในรุ่นของดิจิตอลทีวีได้อย่างที่2ก็คือสายอากาศแบบสายก้างปลาที่อยู่บนหลังคาบ้านของคุณผู้ชมบางท่านอาจจะทิ้งไปแล้วแต่ท่านไหนที่ยังไม่ทิ้งก็ให้มันอยู่บนหลังคาไว้แล้วครับสามารถนำมาพ่วงกับกล่องเซ็ตท็อปบ็อกซ์ได้ครับแต่ว่าสิ่งที่ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูด้านหลังนี้นะครับคือสายอากาศทีวีดิจิตอลรุ่นใหม่ประเภท DVB T2 นะครับหน้าตานั้นอาจจะแตกต่างไปจากที่คุณผู้ชมเคยเห็นนะครับเพราะว่านี่ครับที่เห็นอยู่นี้คล้ายๆกับพัดนะครับแต่ว่าเป็นสายอากาศทีวีดิจิตอลราคาเนี่ยเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ900 ถึง 2,000 บาทนะครับซึ่งในส่วนของสายอากาศชนิดนี้ผลิตจากที่ประเทศอเมริกานะครับมีความยาวของสายเนี่ยประมาณ5 เมตรขึ้นไปสังเกตได้ว่าตัวแจ็คที่เสียบเข้ากับกล่องทีวีดิจิตอลก็จะแตกต่างไปจากเดิมด้วยนะครับแต่ว่าไม่ต้องห่วงครับว่าถ้าคุณผู้ชมซื้อกล่องใหม่เขาก็จะนำมาเป็นโปรโมชั่นแถมหรือว่าอาจจะลดราคาให้ถูกกว่าเดิมนะครับต่อมาครับคือนี่ครับเป็นสายอากาศทีวีดิจิตอลแบบติดตั้งฝาผนังหรือว่าติดตั้งบนกระจกหน้าต่างก็ยังทำได้นะครับบางท่านอาจจะไปอยู่ในที่ที่อับสัญญาณหรือว่าไม่มีที่ในการติดตั้งสายอากาศโต๊ะข้างบ้านหรือแม้กระทั่งที่ทำงานของคุณก็ยังสามารถทำได้หากเมื่อไหร่คุณร้อนคุณก็สามารถนำมาพัดได้ด้วยแต่วิธีนี้อย่าไปทำเลยดีกว่านะครับเสียมูลค่าซะเปล่าต่อมานะครับหากท่านไหนที่อาจจะอยู่ห่างไกลจากจุดที่ส่งสัญญาณทีวีดิจิตอลก็สามารถที่จะซื้อไฟเลี้ยงนะครับซึ่งไฟเลี้ยงเนี่ยก็จะมีมาให้กับสายอากาศทีวีดิจิตอลนะครับนำไปเสียบกับ USB ได้ด้วยนะครับเพื่อนำไฟไปเลี้ยงส่งยังสายสัญญาณเพื่อให้สามารถรับชมคุณภาพได้เกือบ 100% นะครับและนี่ครับคือหน้าตาแบบใหม่ที่หลายคนอาจจะนึกว่าเป็นบูมเมอแรงแต่ว่าไม่ใช่นะครับคือสายอากาศทีวีดิจิตอลเช่นเดียวกันครับอยู่ในส่วนของ DVB T2 สามารถนำไปติดตั้งกับกล่องเซ็ตท็อปบ็อกซ์อุปกรณ์รับสัญญาณได้นะครับราคาก็จะอยู่ที่ประมาณสัก900 ถึง 2,000 บาทเช่นเดียวกันนะครับอย่างสุดท้ายที่ผมจะนำมาให้คุณผู้ชมดูนะครับนั่นก็คือนี่ครับเป็นแบบติดกระจกได้ด้วยนะครับเป็นแบบเมาส์ที่นำมาติดบนหลังคารถยนต์ของคุณผู้ชมก็ได้แล้วก็นำมาประยุกต์โดยติดตั้งสายผ่านไปยังช่องต่างๆที่อยู่ตามประตูรถยนต์นะฮะสังเกตว่าการใช้งานก็อาจจะสะดวกสบายในการรับชมทีวีดิจิตอลเพื่อเข้าถึงทุกครัวเรือนมากขึ้นที่สำคัญยังรับชมได้ทุกที่ทุกเวลาด้วยนะครับเมื่อคุณผู้ชมมีกล่องเซ็ตท็อปบ็อกซ์ทีวีดิจิตอลพร้อมสายอากาศต่อไว้เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมที่จะเริ่มเปิดเครื่องแล้วสแกนดูว่าในนั้นมีช่องไหนบ้างเรามาดูกันนะครับว่าต้องเริ่มจากอะไรเชิญครับขั้นตอนแรกเมื่อคุณผู้ชมเปิดกล่องเซ็ตท็อปบ็อกซ์ขึ้นมานะครับกดรีโมทขึ้นมาก็จะขึ้นหน้าจอที่เห็นนี่แหละครับคำว่าติดตั้งผังข้อมูลรายการซึ่งไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อนี้หรือว่ายี่ห้อไหนหน้าตาหรือว่าแพทเทิร์นนั้นก็จะไม่แตกต่างกันมากสิ่งที่เห็นคือให้เลือกภาษาอันดับแรกนะครับบรรทัดที่2คือการตั้งค่าคือเราอยู่ในประเทศไหนเราอยู่ในไทยใช่ไหมครับก็โอเคเลยครับที่ประเทศไทยหลังจากนั้นค้นหามาที่ช่องรายการแล้วกดโอเคหลังจากนั้นนะครับเครื่องก็จะทำการประมวลผลว่าโครงข่ายที่พร้อมใช้งานแล้วออกอากาศสดๆอยู่ตอนนี้มีช่องไหนอยู่บนคลื่นไหนบ้างนะครับเครื่องก็จะทำการสแกนค้นหาไปเรื่อยๆนะครับสแกนได้แล้วนะครับ1ช่องส่วนฝั่งขวามือที่เห็นอยู่นั้นคือวิทยุ000ที่เห็นอยู่ตอนนี้กสทช.ยังอยู่ระหว่างการจัดสรรคลื่นความถี่ของวิทยุนะครับตอนนี้ยังไม่สามารถนำคลื่นต่างๆมาจัดสรรอยู่ในระบบดิจิตอลได้แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับวิทยุพร้อมแล้วกสทช.ให้ใบอนุญาต
คลื่นความถี่สำหรับวิทยุภาคพื้นดินเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะสามารถชมและฟังเสียงไปพร้อมๆกันด้วยกล่องนี้แหละครับโครงข่ายที่กสทช.กำหนดไว้นั่นคือ4โครงข่ายนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมพูดอยู่เนี่ยคือในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ออกอากาศอยู่ทั้งหมด2โครงข่ายนั่นคือโครงข่ายของอสมทหรือจะเห็นตอนท้ายนะครับว่า MCOT และโครงข่ายที่2ที่เห็นอยู่นี่นะครับก็คือ TV5 Network ของกองทัพบกช่อง5นะครับทุกเครื่องนะครับที่ทำการจำหน่ายตามท้องตลาดอยู่ตอนนี้นะครับก็จะใช้วิธีการติดตั้งคล้ายๆกันแบบนี้นะครับหน้าตาไม่ได้แตกต่างกันมากนักแม้กระทั่งรีโมทเองนะครับหน้าตาก็จะไม่ต่างไปจากนี้นะครับซึ่งกสทช.ถูกกำหนดเอาไว้แล้วนะครับว่ารีโมทของ Set Top Box TV Digital นั้นจะหน้าตาแบบนี้เลยนะครับยกเว้นแต่ว่าผู้ผลิตเครื่องรับสัญญาณนั้นก็จะออกแบบดีไซน์ที่จะแตกต่างกันไปอาจจะสีหรือลวดลายต่างๆอย่างที่เห็นนี้นะครับบนรีโมทเองเนี่ยจะมีสัญลักษณ์มากมายเลยนะครับก็จะเป็นทั้งภาษาอังกฤษตัวเลขแล้วปุ่มเมนูเยอะแยะมากมายไปหมดแถมที่สำคัญครับที่เห็นเป็นสีอยู่ที่เห็นนี่นะฮะสีแดงสีเหลืองสีฟ้าสีเขียวคือหมวดหมู่ของการจัดสรรรายการนะครับว่าหมวดช่องข่าวช่องบันเทิงช่องเด็กหรือว่าช่องชุมชนนั้นอยู่ในประเภทไหนก็แค่กดไปในหมวดหมู่นี้เลยนะครับเมื่อเราดูข้อมูลนะครับเราก็จะเห็นว่าในส่วนของ Set Top Box TV Digital นั้นนะครับที่เห็นอยู่ด้านนี้คือเวลาการออกอากาศเป็นผังรายการแบบเรียลไทม์นะครับตั้งแต่เวลา 6 โมงเช้าถึง 8 โมงเช้าก็จะเป็นรายการข่าว 5 หน้า 1อันนี้เป็นส่วนของการทดลองออกอากาศนะครับจะไม่ใช่ผังจริงๆเพราะรายการนี้จะอยู่ออกอากาศบนช่อง 5นะครับเวลา 8 โมงถึง 8 โมง 1 นาทีเป็นเพลงชาติไทยอันนี้ถูกต้องเมื่อมาดูคอลัมน์นี้นะครับจะเห็นว่าข่าว 5 หน้า 1นี่คือชื่อผังรายการซึ่งตอนนี้ไม่ใช่ของจริงนะครับต้องบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนประโยค2ที่ออกอากาศอยู่ในตอนนี้2โครงข่ายด้วยกันนะครับความแรงครับความแรงของสัญญาณที่เราเห็นนะครับความแรงจะอยู่ที่ 92% ส่วนคุณภาพโอ้โหทะลุเลยครับ 100% ครบเลยเพราะว่าที่ผมอยู่ขณะนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่อยู่ในอาคารแต่ว่าที่นี่ต่อสายอากาศภายนอกนะครับแล้วก็ภายในควบคู่กันไปด้วยฉะนั้นก็เลยทำให้คุณภาพนั้นดีที่สุดอย่างที่เห็นนี่แหละครับจะเห็นได้ว่านะครับเมื่อเรากดปุ่มเมนูบนรีโมทของคุณผู้ชมนะครับก็จะเห็นว่ามีโหมดรายการคุณผู้ชมลองทำความเข้าใจดูนะครับใช้เวลาแค่ประมาณสักไม่ถึง1 ชั่วโมงก็คาดว่าน่าจะเข้าใจกันหมดแล้วนะครับเขาให้กำลังใจด้วยแล้วกันต่อมาในโหมดของภาพนะครับสัดส่วนของทีวีดิจิตอลนั้นจะออกอากาศแบบ16:9เพราะฉะนั้นเหมาะกับการที่ออนแอร์หรือว่าดูรับชมบนทีวีประเภท LCD LED Plasma นะครับจะเห็นว่าสัดส่วนภาพตอนนี้ที่ออกอากาศอยู่นั้นคือแพลตฟอร์มของ Analog TV ก็จะเป็นสัดส่วน4:3แล้วถูกยืดออกมาหน้าคนดูหรือว่าหน้าที่เห็นอยู่นี้ก็จะออกบานๆหน่อยนะครับระดับความคมชัดอยู่ที่ 1080i นะครับหรือว่าจำนวนเส้นหรือว่าพิกเซลที่เราเห็นอยู่นะครับรูปแบบของทีวีเป็น PAL หรือว่า PAL นะครับเป็นระบบการออกอากาศที่ประเทศไทยเราใช้อยู่นะครับคราวนี้เรามาดูหมวดต่อมากันบ้างนะครับคือหมวดของค้นหาช่องรายการเราสามารถเลือกได้ว่าจะค้นหาแบบอัตโนมัติหรืออัตโนมือก็คือการค้นหาแบบแมนนวลด้วยตัวเองนั่นเองนะครับส่วนต่อมาก็คือการตั้งค่าต่างๆแนะนำว่าให้คุณค้นหาแบบอัตโนมัติดีกว่าเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามเราไปบ้านของเพื่อนนะครับเขาก็จะดูช่องเดียวกับที่เราดูนั่นคือการลำดับช่องเลข1ช่องอะไรเลข2ช่องอะไรอย่างนี้แหละครับส่วนของไฟเลี้ยงสายอากาศนะครับเป็นแบบ Active กับ Passive นะครับแนะนำว่าขณะนี้ถ้าคุณรับชมภาพคมชัดอยู่แล้วก็ปิดไว้ก็ได้นะครับต่อมาหมวดต่อมาคือหมวดของเวลาครับรูปแบบของเวลาจะสามารถปรับแบบอัตโนมัติหรือแมนนวลก็ได้แล้วก็ลำดับต่อมาก็คือขอบเขตเราอยู่กรุงเทพก็ปรับแบบคอมพิวเตอร์เลยนะครับง่ายๆเป็นเวลาของมาตรฐานสากล GMT+7 นะครับเมนูประหยัดพลังงานถ้าเราต้องการก็เปิดไม่ต้องการก็ปิดไปเพื่อประหยัดพลังงานนะครับแบบให้เครื่องสแตนด์บายได้เลยส่วนที่สำคัญครับหลายคนอาจจะชอบให้โทรทัศน์นอนดูอยู่ที่บ้านนะครับก็สามารถตั้งเวลาเปิดปิดได้เลยครับหมวดต่อมาครับไปที่รูปโลกที่เห็นคือตัวเลือกนะครับก็จะไม่ต่างกับผู้ผลิตรายอื่นๆนะครับก็จะเป็นภาษาที่แสดงบนหน้าจอให้เป็นภาษาไทยหรือเป็นภาษาใดก็ได้ซึ่งตอนนี้มีภาษาให้เลือกเยอะแยะไปหมดเลย
ลำดับต่อมาคือคำบรรยายซับไตเติลนะครับถ้าช่องไหนเขามีซับไตเติลขึ้นคุณก็จะสามารถเลือกได้ว่าคุณอยากรู้ภาษาไหนต่อมาครับภาษาของสัญญาณเสียงแบบไทยและหมวดรองสุดท้ายเรามาดูกันนะครับว่าคือหมวดของการเซตระบบนั่นเองทีวีดิจิตอลมีข้อดีคือควบคุมให้ลูกหลานของคุณได้ด้วยผู้ปกครองนั่นเองครับสามารถกำหนดอายุกำหนดรายการว่าคุณจะให้ลูกของคุณดูรายการประเภทไหนอายุเท่าไรนะครับและสามารถตั้งรหัสผ่านในการใช้งานได้ด้วยต่อมาครับคือค่าโรงงานที่ตั้งไว้เมื่ออะไรก็ตามคุณอาจจะเล่นจนเพลินภาพไม่ขึ้นเสียงไม่มาคุณอยากจะกลับไปเหมือนเดิมก็เพียงแค่กดรีโมทเลื่อนลงมาที่ค่าโรงงานแล้วกดโอเคหรือ Enter และกดยืนยันอีกนิดนึงระบบก็จะสามารถรีเซ็ตหรือว่ารีบูตเครื่องกลับมาเหมือนดังที่เราซื้อมาแล้วนะครับลำดับสุดท้ายเลยนะครับนั่นคือเครื่องหมายของ USB ใน USB เนี่ยมีด้วยกันอยู่4บรรทัดหมวดมัลติมีเดียการตั้งค่ารูปภาพตั้งค่าภาพยนตร์และรูปแบบ PVR แต่ละหมวดของ USB นั้นข้อดีก็คือเราสามารถบันทึกการออกอากาศได้ด้วย USB ขนาดเท่าไหร่ก็ได้ไม่ว่าจะเป็น Flash Drive 8 กิกหรือว่าเป็น Hard Disk External ก็สามารถนำมาเสียบได้อยู่ที่บริเวณหน้ากล่องรับสัญญาณหรือบางยี่ห้อก็อาจจะอยู่บริเวณด้านข้างก็ได้นะครับแน่นอนว่าเดือนหน้าเดือนมีนาคมเราจะเห็นปรากฏการณ์ใหม่ซึ่งโครงข่ายที่ประกาศเป็นครั้งแรกก็คือความพร้อมของช่อง 5 วันนี้เขาพร้อมที่จะออกอากาศในเดือนหน้าอย่างเป็นทางการแล้วนะครับนอกจากนี้โครงข่ายอื่นๆกรมประชาสัมพันธ์MCOT หรือแม้กระทั่งไทย PBS ก็จะทยอยออกอากาศตามความพร้อมของแต่ละโครงข่ายนั่นเองครับและที่เห็นนี้นะครับก็คือรายการโทรทัศน์ทั้งหมดที่โชว์อยู่บนแพลตฟอร์มทีวีดิจิตอลด้วยระบบ DVB-T2 คุณผู้ชมสามารถจะรับชมและติดตั้งได้ด้วยคุณเองง่ายๆนะครับแต่ว่าเดี๋ยวรอดูการออกอากาศอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งซึ่งตอนนี้เราประมวลผลดูว่านับได้ประมาณสัก16ช่องเห็นจะได้เดี๋ยวเดือนหน้ารอดูกันต่อนะครับ